สวัสดีครับผมสกายนะครับ ครั้งนี้ผมก็จะมาวาดลัดคาเมล่าแมนนะครับหรือจะเป็นบิ๊กคาเมล่าเมลบิ๊กคาเมล่าแมนนะครับหรือจะเรียกว่าบาลากักคาเมล่าก็ได้ครับแล้วแต่จะเรียกเลยครับถ้าสดชื่น มาถึงเราก็วาดสี่เหลี่ยมเลยนะแบบนี้เลยนี่มันจะเป็นกล้องนะกลมๆก็เป็นเลนส์กล้องนั่นเองนี่เป็นกล่องเลยเสร็จแล้วเราก็วาดกล่องอีกกล่องนึงนะครับนี่มันจะเป็นกล้องนะครับ ลักษณะของหัวของลาร์ดคาเมราแมนเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับกล้องถ่ายหนังหรือจะเป็นกล้องถ่ายรูปเก่าๆสมัยโบราณนะครับมันจะลักษณะคล้ายๆอย่างนี้เลยครับซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเป็นกล้องรุ่นอะไรนะเพราะว่าเกิดไม่ทันครับ ก็ประมาณนี้นะครับจากนั้นก็จะมีเลนส์กล้องกลมๆนี่พยายามวาดให้กลมนะครับนี่ผมก็กลมที่สุดเท่าที่จะกลมได้แล้วนะครับ นี่คือสายวาดลูกนี่จะวาดกลมหรือวาดเหลี่ยมมันจะไม่ค่อยกลมไม่ค่อยเหลี่ยมนะครับฉะนั้นต้องทำใจนะครับเพราะว่าผมขี้เกียจหยิบไม้บรรทัดมาตีนะครับ แล้วที่สำคัญการวาดเล่นเขาไม่ใช้ไม้บรรทัดกันนะครับนี่ก็ลากสดเลยนะครับนี่ผมชอบลากสดด้วยครับนี่ก็ตีเลยครับอย่างนี้นี่อาจจะเป็นแฟลชไลท์นะครับนี่ประมาณนี้นี่มีเสาอากาศนะครับบางคนอาจจะเรียกว่าเป็นปืนหรือเป็นท่อยิงอะไรก็แล้วแต่นะผมขอเรียกเป็นเสาอากาศดีกว่านะครับ เพื่อความคมชัดระดับ 4K นะครับมี3เส้นก็ 12K เลย นี่แล้วขึ้นรูปเป็นรูปกล่องแล้วนี่แค่นี้เราได้ส่วนหัวละจากนั้นก็เป็นอนาโตมีอนาถานะครับนี่ก็ลากเป็นสี่เหลี่ยมเป็นสี่เหลี่ยมตึกเลยนะแบบนี้เลยแล้วก็เส้นตรงกลางคือเส้นเอวนะครับกางเกงในตรงนี้เลยนี่แล้วก็ลากขานี่พยายามกะระยะให้ดีนะครับนี่ผมก็กะระยะอย่างดีนะครับสัดส่วนนี้อย่างนี้เลยครับขาแบบนี้แบ่งเป็น2ท่อนนี่แล้วที่เท้านี่เห็นไหมผมกะระยะได้ค่อนข้างจะสุดยอดนะครับนี่ตัวมันจะใหญ่มากเลยนะครับนี่นี่คือแขนท่อนบนท่อนล่างแล้วก็มือนะครับมือผมก็กางเท่ๆอย่างนี้เลยนะครับเฟี้ยวนี่แล้วก็ล่างสเก็ตอีกข้างนึงนะครับให้มันประมาณเท่าๆกับอีกข้างนึงนะครับแบบนี้เลยนี่แล้วก็มือนี่นิ้วโป้งจะไปทางไหนดีอย่างนี้แล้วกันนี่ประมาณนี้เฟี้ยวท่าอะไรก็ไม่รู้แต่ก็เฟี้ยว จากนั้นเราก็ตรงนี้ก็เป็นช่วงฐานตั้งคอนะครับหรือก็คือคอนั่นแหละวาดไปครับนี่มีเส้นๆสักหน่อยแล้วก็ตรงนี้คือปกคอเสื้อนะครับไอพวกคาเมล่าแมนหรืออะไรพวกนี้มันจะเป็นแบบคล้ายๆเสื้อสูทนะครับนี่คือเตาปฏิกรณ์นะครับถ้าเป็นอารมณ์ประมาณเตาปฏิกรณ์อาร์คของไอรอนแมนเลยนะครับเหมือนเปียบเลยนี่ไม่รู้มันยิงแสงได้หรือเปล่านะครับถ้าเป็นผมจะให้มันยิงแสงตรงกลางนี่เลยครับ นี่กลมๆอย่างนี้นะนี่ผมพยายามบรรจงกลมแล้วนะครับนี่โคตรกลมสุดยอดกลมได้ยังไงเนี่ย จากนั้นเราก็เป็นเสื้อสูทเลยครับยาวๆพิ้วๆนี่น้องพิ้วแบบนี้เลยนะครับจะได้สวยลากมาก่อนเลยนะครับนี่เอายาวอีกนิดนึงนี่เฟี้ยวจากนั้นก็จะเป็นปกของเสื้อสูทนะครับนี่ปกอย่างนี้เลยโคตรเท่เนี่ยมันจะประมาณนี้นะครับง่ายๆวาดมาหลายตัวแล้วน่าจะชำนาญแล้วนะครับ นี่ผมก็วาดมาหลายตัวแล้วไม่รู้ว่าจะครบหรือยังเนี่ย นี่แล้วนี่ก็เป็นเสื้อสูทแขนยาวนี่เติมรอยยับหน่อยนี่รอยยับยังไงก็คือขีดมั่วๆไปนะครับผมอยากให้มันยับมันก็ต้องยับตรงนั้นเลยนะครับนี่ก็มาเติมนิ้วหน่อยเติมนิ้วให้มันสวยนะครับเมื่อกี้วาดสเก็ตแล้วมันมั่วไปหน่อยนี่ก็เติมให้มันดูสวยๆประมาณนี้ครับนี่โคตรเท่จัดไปเนี่ยเอากลับดึงเข้ามานิดนึงมุมแจมต่อไปก็เป็นช่วงตรงนี้ครับช่วงเอวปุ๊บตรงนี้เป็นเสื้อสูทนะครับแล้วก็มีกระเป๋าหน่อยประมาณนี้โอเควาดแขนอีกข้างหนึ่งเราก็ลากตามจากที่เราโครงร่างคร่าวๆไว้นะครับตรงนี้เป็นรอยยับของไอ้ช่วงข้อศอกครับแล้วนี่มือนิ้วโป้งนี่แต่งนิ้วนะครับจากที่สเก็ตเป็นแหลมๆโง่ๆเพี้ยนๆก็แต่งให้มันดูดีขึ้นนิดนึงนี่โอ้โหดูท่ามันครับมันเหมือนกับกำลังจะปล่อยแสงจากหน้าอกเลยเดือดมากตัวนี้ช่วงเอวก็จะเป็นเข็มขัดนะครับขีดๆมาอย่างนี้เลยง่ายๆแล้วจากนั้นก็วาดหัวเข็มขัดนี่หัวเข็มขัดก็จะเป็นเส้นๆขีดๆอย่างนี้ครับเป็นสี่เหลี่ยมพยายามขีดให้มันตรงนะครับถึงแม้ผมจะขีดเบี้ยวนะครับแต่ก็นึกว่ามันตรงนะครับ นี่สายลวกนะครับเวลาคนดูผมว่าลวกๆนี่ต้องจินตนาการว่ามันโอเคนะครับแต่ถ้าดูแล้วไม่โอเคมีอยู่อย่างเดียวครับคือต้องทำใจครับ นี่คือเป้ากางเกงนี่ขีดไปเลยนะครับ
ฝึกวาดรูปลวกข้อดีคือมันทำให้ผมวาดรูปได้อย่างรวดเร็วนะครับวาดได้หลายภาพเลยไม่ต้องเสียเวลากับภาพหนึ่งนานเกินเหตุนะครับนี่ผมก็สามารถลากขีดๆเลยนี่เวลาผมสเก็ตแล้วมันไม่ตรงผมไม่จำเป็นต้องตรงเส้นสเก็ตนะครับเส้นสเก็ตมันมีไว้แค่ร่างโครงคร่าวๆให้ผมเห็นว่าผมจะทำท่าไหนนะครับจากนั้นผมก็เติมมั่วเลยนะครับนี่ก็ประมาณนี้เลยครับตรงมั่งไม่ตรงมั่งช่างมันนะผมไม่เคยแคร์ครับ นี่คือรองเท้าโอ้โหสวยงามนี่เติมหัวมุมนิดนึงให้มันดูแบบมีรองส้นหน่อยเฟี้ยวนี่เติมยาวสั้นไปก็เติมได้ครับจากนั้นก็เดี๋ยวผมจะเติมเสื้อสูทให้มันพิ้วแบบสวยลากมาตรงนี้แล้วกันนี่ขี่มาตรงนี้แล้วก็ปุ๊บไปตรงนี้ก็พับเอวให้มันนิดนึงแล้วค่อยบานๆออกโอ้โหมันเท่ว่ะเติมกระเป๋าหน่อยนี่วัดระยะครับให้มันกระเป๋ามันเท่าๆกันนี่เติมกระดุมให้เลยครับนี่ดีเทลโคตรเยอะสำหรับสายลูกนี่คือว่าดีเทลถือว่าเยอะแล้วนะครับ อุตส่าห์เติมเม็ดกระดุมด้วยมาเรามาเติมไม้ตายกันครับนี่ตรงนี้ก็จะเป็นเกาะไหลเลยนะครับนั่นก็คือวงจรปิดนะครับนี่มีติดสองข้างเหมือนกับไททันคาเมล่าแมนนะครับแต่นี่คือ large camera man หรือ big camera man นะครับนี่มันก็มีคล้ายๆกันเลยนะครับเพื่อความเฟี้ยวตรงนี้เป็นปีกหมวกเติมไปครับปึ๊บมันจะยื่นออกมานิดนึงมันจะเหมือนเป็นปีกหมวกนะครับประมาณนี้โอเคโอ้โหมันอารมณ์มันเหมือนบาซูก้าติดหัวไหล่เลยโคตรเท่ ดูแล้วเหมือนไม่ใช่กล้องวงจรปิดนะเหมือนกับเป็นปืนเลเซอร์มากกว่านะเหมือนอารมณ์พีเดเตอร์อะไรอย่างนี้เลยนะโอ้โหแบบรับรองถ้าเป็นผมดีไซน์นี่คือยิงแสงทั้งตัวแน่ครับ นี่โอ้โหมันเท่ขนาดนี้เลยเนี่ยเติมปีกหมวกไปนี่กันแสง UV ครับจัดไปโอ้โหนี่มันต้องอย่างนี้ดิโอ้โหแหว่งเฟี้ยวต่อไปนี่ครับมันจะเหมือนกับคิริโตะแมนนะครับจัดตรงนี้เลยนี่ท่อไอพ่นมันอยู่ข้างหลังนะครับนี่มันมีไอพ่นพูดง่ายๆคือมันเหาะได้นั่นเองครับนี่ผมเติมฐานไอพ่นโอ้โหเฟี้ยวแล้วตรงนี้เติมหน่อยนะมันพิ้วๆเหมือนท่านเขาเดคูล่าโอ้โหสมบูรณ์แบบบอกได้เลยว่ายิ่งกว่าเท่นะครับขอให้เรียกว่าโคตรเฟี้ยวเลยดีกว่า หลักการเว้นแสงขาวมีหลักฐานบ่งชัดจากทฤษฎีสัมพันธภาพของไอน์สไตน์ว่ากันว่าแสงนั้นมีความเร็วสูงสุดไม่มีใครสามารถไล่ตามความเร็วแสงได้ถึงไม่ว่าจะเป็นสีอื่นใดหรือแม้กระทั่งสีดำต่อให้ไม่พยายามประหยัดสีชั้นใดยังไงมันบังคับต้องเว้นเป็นสีขาวอยู่ดีอย่างเลี่ยงไม่ได้ชั้นนั้นซึ่งอาจดูเหมือนเป็นการประหยัดสีไม้ไม่เชื่อว่าประหยัดก็อย่าลบหลู่สังเกตจะเห็นว่าร่างดินสอนั้นเว้นแสงขาวได้อย่างไร้ที่ติไม่ได้เว้นเยอะเกินเหตุหรือประหยัดจนเกินไปนักมั้งนะ จากนั้นระเลงมอสกีนรองพื้นสาดให้ทั่วระวังแค่แสงสีขาวที่เว้นไว้อย่าไปโดนมันเดี๋ยวจะเปลืองสีเขียวมอสกีนไม่รู้นะจะบอกให้แล้วทับถมด้วยซิลเวอร์เกรย์จะยิ่งดูสมูทสมจริงเนียนกริบใช้แสงสว่างให้สปอตไลท์เจิดจ้าด้วยเยลโล่แต้มสีอะตอมิกพลาสมาแบบเจ็บๆด้วยไรบูไล่เฉดเงาดำทมินด้วยสีดำให้เฟี้ยวและก็น่าเกรงขามที่สุดเท่เกินไปปะเนี่ย